สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านกับผม PNS จะพาท่านผู้ชมมาพบกับเรื่องราวชายผู้ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในยุคของเขาและเป็นหนึ่งในปีกที่ดีที่สุดตลอดกาลซึ่งสุดยอดนักเตะคนนั้นคืออาร์เยน ร็อบเบนอาร์เยน ร็อบเบนเกิดเมื่อวันที่ 23 มกราคม ปีคริสตศักราช 1984 ซึ่งอายุณปัจจุบันของเขาคือ 39 ปี ซึ่งข้อมูลนี้นับอ้างอิงณปัจจุบันในตอนที่ออกคลิปไปนะครับผม จากนั้นนะครับอาร์เยน ร็อบเบนมีสัดส่วนสูงของร่างกายอยู่ที่ 193 เซนติเมตร ซึ่งเขาเกิดที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ จากนั้นนะครับเรามาพูดถึงสไตล์การเล่นของอาร์เยน ร็อบเบนกันดีกว่านะครับอาร์เยน ร็อบเบนเขาจะเล่นในตำแหน่งปีกทางด้านขวาเป็นหลักซึ่งอาร์เยน ร็อบเบนนะครับเขาเป็นผู้เล่นนักเตะที่มีความสามารถในด้านความฉลาดทางเทคนิคในวิธีการเล่นและความเร็วและความสามารถในการเลี้ยงบอลด้วยเท้าซ้ายในการเคลื่อนไหวหรือสร้างจังหวะเกมลุกของเขาซึ่งอาร์เยน ร็อบเบนยังเป็นนักเตะที่ยิงจากระยะไกลหรือปั่นไซส์บอลได้อย่างแม่นยำและเฉียบคมโดยอาร์เยน ร็อบเบนนะครับเขามีการเล่นในรูปแบบท่าประจำในรูปแบบของเขานั่นคือเขาเป็นนักเตะที่ถนัดเท้าซ้ายซะเป็นส่วนใหญ่ที่มีวิธีการเล่นที่มักจะพาบอลตัดเข้าด้านในด้วยเท้าซ้ายเพื่อเคลื่อนไปยังตำแหน่งเกมลุกในด้านตรงกลางและใช้ความเร็วและทักษะการเลี้ยงบอลเพื่อเข้าปะทะหรือสร้างสถานการณ์1 ต่อ 1กับแนวรับของทีมฝ่ายตรงข้ามจนกว่าเขาจะหาพื้นที่และจังหวะเพื่อสร้างโอกาสในการทำประตูยิงจากระยะไกลหรือปั่นไซโค้งให้เข้ามุมประตูซึ่งการเข้าทำในรูปแบบของอาร์เยน ร็อบเบนนะครับเป็นวิธีการเข้าทำที่อ่านทางง่ายและมักจะทำตลอดในช่วงอาชีพของเขาแต่มีน้อยครั้งมากที่จะสามารถหยุดการเข้าทำในรูปแบบของเขาและซึ่งด้วยความสามารถที่ว่ามานี้ทั้งหมดนะครับในช่วงเป็นนักฟุตบอลอาชีพเขาได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในปีกที่ดีที่สุดในโลกในช่วงนั้นเลยแต่ถึงแม้อาร์เยน ร็อบเบนจะเป็นผู้เล่นตำแหน่งปีกที่โดดเด่นเพียงใดนะครับแต่เขามีข้อเสียอยู่หนึ่งอย่างนั่นคือเขาเป็นผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนตลอดในการเป็นผู้เล่นนักฟุตบอลอาชีพของเขาและซึ่งด้วยเหตุผลนี้นะครับเขามักจะโดนจำกัดการลงเล่นและไปไม่สุดกับสโมสรเท่าไหร่ต่อมาเรามาพูดถึงการค้าแข้งระดับสโมสรของอาร์เยน ร็อบเบนต่อนะครับอาร์เยน ร็อบเบนเริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพในปีคริสตศักราช 2000 ในช่วงอายุวัย 16 ปีโดยอาร์เยน ร็อบเบนเริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับสโมสรโกนินเกนสโมสรแห่งหนึ่งในประเทศเนเธอร์แลนด์โดยอาร์เยน ร็อบเบนเขาได้เป็นผู้เล่นทีมชุดเยาวชนของสโมสรโกนินเกนที่ได้ถูกดันขึ้นสู่สโมสรชุดใหญ่ในช่วงนั้นโดยอาร์เยน ร็อบเบนเขาอยู่ลงรับใช้ให้กับสโมสรโกนินเกนชุดใหญ่ได้2ฤดูกาลและลงรับใช้ถึง52นัดรวมทุกรายการและได้ย้ายเข้าสู่สโมสร PSV ไอโฮเฟนสโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศเนเธอร์แลนด์ในช่วงปีคริสตศักราช 2002 โดยในช่วงแรกของอาร์เยน ร็อบเบนกับ PSV ไอโฮเฟนนะครับเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและพาสโมสร PSV ไอโฮเฟนคว้าแชมป์เอเรดิวิซีแชมป์ลีกของประเทศเนเธอร์แลนด์ได้ตั้งแต่ในฤดูกาลแรกของเขาทันทีโดยในช่วงที่อาร์เยน ร็อบเบนเป็นที่พูดถึงและเป็นที่น่าจดจำในฐานะนักเตะ PSV ไอโฮเฟนในช่วงนั้นนะครับนั่นคือเขาได้รับการโหวตให้เป็นนักเตะผู้เล่นที่ดีที่สุดแห่งปีของสโมสรในฤดูกาลแรกของเขาโดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่อาร์เยน ร็อบเบนลงรับใช้สโมสร PSV ไอโฮเฟนนะครับอาร์เยน ร็อบเบนพาสโมสร PSV ไอโฮเฟนคว้าแชมป์อย่างเอเรดิวิซีแชมป์ลีกระดับสูงสุดในประเทศเนเธอร์แลนด์และโยฮันคาร์ปชิลแชมป์ที่ร่วมรายการในประเทศเนเธอร์แลนด์ได้อย่างละ1ฤดูกาล
ซึ่งหลังจากที่อาร์เยน ล็อบเบนออกสตาร์ทและโชว์ฟอร์มกับสโมสรได้ดีนะครับอาร์เยน ล็อบเบนในช่วงนั้นเขาต่างเป็นที่สนใจและเป็นที่พูดถึงในทั่วยุโรปในช่วงเวลานั้น และซึ่งหลังจากนั้นนะครับในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลที่ 2 ของเขากับ PSV Eindhoven อาร์เยน ล็อบเบนได้คิดมองหาความท้าทายใหม่ๆในระดับสโมสรและได้ย้ายสโมสรไปในท้ายที่สุดโดยอาร์เยน ล็อบเบนเขาลงรับใช้สโมสร PSV Eindhoven ได้2ฤดูกาลและลงรับใช้ถึง75นัดรวมทุกรายการโดยในช่วงปีค.ศ. 2004อาร์เยน ล็อบเบนเขาได้ย้ายจากสโมสร PSV Eindhoven เข้าสู่สโมสรเชลซีสโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศอังกฤษซึ่งกับผมขอนอกเรื่องนิดหนึ่งนะครับตามจริงแล้วนะครับในช่วงเวลานั้นอาร์เยน ล็อบเบนเขาได้คิดแล้วว่าเขากำลังจะเป็นผู้เล่นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเวลานั้นโดยในช่วงนั้นนะครับเขาได้ไปเยี่ยมชมสนามของสโมสรและได้พูดคุยและร่วมรับประทานอาหารกับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเวลานั้นแต่หลังจากที่เขาเดินทางกลับสู่สโมสร PSV Eindhoven ก็ไม่สามารถตกลงร่วมกันระหว่างสโมสรและไม่มีการติดต่อซื้อขายระหว่างสโมสรเลยในช่วงเวลานั้นจนในท้ายที่สุดอาร์เยน ล็อบเบนเขาได้ย้ายเข้าสู่สโมสรเชลซีโดยในช่วงแรกของอาร์เยน ล็อบเบนกับเชลซีนะครับอาร์เยน ล็อบเบนไม่สามารถลงรับใช้ให้สโมสรได้เลยในช่วงแรกของเขาเนื่องจากเขาได้มีอาการบาดเจ็บรุนแรงมาจากในช่วงลงเล่นนัดเกมพรีซีซั่นกระชับมิตรของเชลซีซึ่งเขาได้กลับเข้าสู่ทีมในช่วงกลางฤดูกาลและหลังจากการกลับมาของเขานะครับเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและได้กลายเป็นผู้เล่นชุดตัวจริงชุดหลักของสโมสรและได้กลายเป็นที่ชื่นชอบของแฟนบอลในสโมสรเชลซีในช่วงเวลานั้นไม่นำซ้ำนะครับอาร์เยน ล็อบเบนเขายังมีส่วนร่วมในการพาเชลซีคว้าแชมป์ลีกมาครอบครองได้ตั้งแต่ในฤดูกาลแรกของเขาได้ทันทีโดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่อาร์เยน ล็อบเบนลงรับใช้สโมสรเชลซีนะครับอาร์เยน ล็อบเบนพาสโมสรเชลซีคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษแชมป์ลีกระดับสูงสุดในประเทศอังกฤษและ EFL ครับได้อย่างละ2ฤดูกาลซึ่งอาร์เยน ล็อบเบนเขายังพาสโมสรเชลซีคว้าแชมป์อย่าง FA ครับและ FA Community Shield อีกอย่างละ1รายการแต่ถึงแม้อาร์เยน ล็อบเบนจะดูเหมือนเป็นผู้เล่นที่ประสบความสำเร็จกับสโมสรเชลซีนะครับแต่อาร์เยน ล็อบเบนได้มีเหตุการณ์ที่ไม่น่าจดจำระหว่างเขาและสโมสรนั่นคืออาร์เยน ล็อบเบนในช่วงที่ลงรับใช้สโมสรเชลซีเขาได้มีอาการบาดเจ็บเรื้อรังรบกวนตลอดในช่วงที่ลงรับใช้สโมสรเป็นเหตุทำให้ได้มองหาความท้าทายใหม่ๆและได้ย้ายสโมสรไปในท้ายที่สุดโดยอาร์เยน ล็อบเบนลงรับใช้สโมสรเชลซีได้3ฤดูกาลและลงรับใช้ถึง106นัดรวมทุกรายการซึ่งในช่วงปีค.ศ. 2007อาร์เยน ล็อบเบนเขาได้ย้ายจากสโมสรเชลซีเข้าสู่สโมสรเรอัล มาดริดสโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศสเปนโดยในช่วงแรกของอาร์เยน ล็อบเบนกับเรอัล มาดริดนะครับเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นและได้กลายเป็นผู้เล่นชุดตัวจริงชุดหลักของสโมสรเรอัล มาดริดในช่วงเวลานั้นไม่นำซ้ำนะครับอาร์เยน ล็อบเบนเขายังมีส่วนร่วมในการพาเรอัล มาดริดคว้าแชมป์ลีกลาลิก้าแชมป์ลีกระดับสูงสุดในประเทศสเปนมาครอบครองได้ตั้งแต่ในฤดูกาลแรกของเขาซึ่งดูเหมือนอาร์เยน ล็อบเบนจะดูเหมือนไปได้สวยกับเรอัล มาดริดในช่วงนั้นนะครับแต่อาร์เยน ล็อบเบนได้มีเหตุการณ์ที่ไม่น่าจดจำระหว่างเขาและสโมสรนั่นคือในช่วงท้ายฤดูกาลที่2สโมสรเรอัล มาดริดในตอนนั้นได้เสริมนักเตะระดับท็อปอย่างคริสเตียโน โรนัลโดและกาก้าเข้ามาสู่ทีมจึงเป็นเหตุทำให้อาร์เยน ล็อบเบนได้รับแจ้งจากทางสโมสรว่าเขาไม่ได้เป็นที่ต้องการของสโมสรอีกต่อไปและเป็นเหตุทำให้ได้ย้ายสโมสรไปในท้ายที่สุด
โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่อาร์เยน ล็อบเบนลงรับใช้สโมสรเรอัลมาดริดนะครับอาร์เยน ล็อบเบนพาสโมสรเรอัลมาดริดคว้าแชมป์อย่างลาลิก้าสเปนแชมป์ลีกระดับสูงสุดในประเทศสเปนและซุปเปอร์โกปาเอสปายาแชมป์ที่ร่วมรายการในประเทศสเปนอย่างละ1ฤดูกาลโดยอาร์เยน ล็อบเบนลงรับใช้เรอัลมาดริดได้2ฤดูกาลและลงรับใช้ถึง65นัดรวมทุกรายการซึ่งในช่วงปีคริสตศักราช 2009 อาร์เยน ล็อบเบนเขาได้ย้ายจากสโมสรเรอัลมาดริดเข้าสู่สโมสรบาเยิร์นมิวนิกสโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศเยอรมันโดยในช่วงแรกของอาร์เยน ล็อบเบนกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและกลายเป็นผู้เล่นชุดตัวจริงและคนสำคัญของสโมสรกับแฟนบอลในช่วงแรกของช่วงเวลานั้นได้ทันทีไม่นำซ้ำนะครับอาร์เยน ล็อบเบนเขายังมีส่วนสำคัญในการพาบาเยิร์นมิวนิกคว้าแชมป์อย่างบุนเดสลีกาแชมป์ลีกระดับสูงสุดในประเทศเยอรมันมาครอบครองได้ตั้งแต่ในฤดูกาลแรกของเขาและซึ่งหลังจากนั้นอาร์เยน ล็อบเบนเขาก็ได้ลงรับใช้สโมสรบาเยิร์นมิวนิกได้อย่างยาวนานและได้พาบาเยิร์นมิวนิกครอบครองความยิ่งใหญ่ด้วยการอวดแชมป์มากมายหลากหลายรายการในเวลาต่อมาซึ่งดูเหมือนอาร์เยน ล็อบเบนจะดูเหมือนประสบความสำเร็จกับบาเยิร์นมิวนิกแต่ในช่วงที่อาร์เยน ล็อบเบนเป็นนักเตะผู้เล่นอาชีพของสโมสรบาเยิร์นมิวนิกในช่วงนั้นนะครับเขาได้มีอาการบาดเจ็บเรื้อรังรบกวนตลอดในช่วงที่ลงรับใช้บาเยิร์นมิวนิกและยังมีเหตุการณ์ที่ไม่น่าจดจำสำหรับเขากับสโมสรนะครับนั่นคือมีอยู่ช่วงหนึ่งอาร์เยน ล็อบเบนเขาถูกแฟนบอลบาเยิร์นมิวนิกที่ไม่พอใจโห่ร้องทุกครั้งที่สัมผัสบอลเนื่องจากเขาได้พลาดจุดโทษในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบชิงชนะเลิศซึ่งเป็นเหตุทำให้พลาดแชมป์ในรายการนั้นไปในท้ายที่สุดและเป็นเหตุทำให้แฟนบอลบางส่วนของสโมสรบาเยิร์นมิวนิกไม่พอใจอย่างรุนแรงโดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงอาร์เยน ล็อบเบนลงรับใช้สโมสรบาเยิร์นมิวนิกนะครับอาร์เยน ล็อบเบนเขาได้พาสโมสรบาเยิร์นมิวนิกคว้าแชมป์อย่างบุนเดสลีกาแชมป์ลีกระดับสูงสุดในประเทศเยอรมันได้ถึง8ฤดูกาลและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแชมป์ลีกระดับสูงสุดในทวีปยุโรปอีก1ฤดูกาลซึ่งอาร์เยน ล็อบเบนเขายังพาสโมสรบาเยิร์นมิวนิกคว้าแชมป์อย่าง DFB โพคาลได้ถึง5ฤดูกาลและ DFL ซุปเปอร์คัพได้อีก2ฤดูกาลและยูฟ่าซุปเปอร์คัพอีก1รายการโดยเขาพาสโมสรบาเยิร์นมิวนิกครอบครองแชมป์รวมทุกรายการให้กับสโมสรถึง17รายการซึ่งหลังจากที่อาร์เยน ล็อบเบนเขาได้พาสโมสรบาเยิร์นมิวนิกครอบครองแชมป์มากมายและลงรับใช้สโมสรมาอย่างยาวนานแล้วนะครับในช่วงปีคริสตศักราช 2019 อาร์เยน ล็อบเบนได้ประกาศยุติบทบาทการเป็นอาชีพนักฟุตบอลลงหลังสิ้นสุดฤดูกาลโดยอาร์เยน ล็อบเบนลงรับใช้สโมสรบาเยิร์นมิวนิกได้ถึง10ฤดูกาลและลงรับใช้ถึง309นัดรวมทุกรายการแต่หลังจากนั้นได้ในเวลาไม่นานเลยนะครับในช่วงปีคริสตศักราช 2020 เขาก็ได้เริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพอีกครั้งโดยเขาได้ย้ายเข้าสู่สโมสรโกนินเกนสโมสรเดิมของเขาในช่วงต้นอาชีพในประเทศเนเธอร์แลนด์และอาร์เยน ล็อบเบนได้ลงรับใช้สโมสรโกนินเกนได้แค่1ฤดูกาลโดยลงเพียงแค่7นัดรวมทุกรายการและหลังจากนั้นเขาก็ได้ประกาศยุติบทบาทการเป็นอาชีพนักฟุตบอลเป็นครั้งที่2ลงหลังสิ้นสุดฤดูกาลโดยเขาอยู่ลงรับใช้ในฐานะสโมสรรวมทุกสโมสรได้ถึง20ฤดูกาลและลงรับใช้ถึง614นัดรวมทุกรายการต่อมาเรามาพูดถึงในนามทีมชาติของอาร์เยน ล็อบเบนต่อนะครับอาร์เยน ล็อบเบนในนามทีมชาตินะครับอาร์เยน ล็อบเบนลงรับใช้ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ซึ่งอาร์เยน ล็อบเบนเขาเปิดตัวในทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในปีคริสตศักราช 2003 โดยอาร์เยน ล็อบเบนในนามทีมชาตินะครับเขาเป็นนักเตะชุดหลักคนหนึ่งของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในช่วงนั้นเลย
แต่เขาไม่สามารถโชว์ผลงานเด่นได้อย่างเท่าที่ควรเนื่องจากเขาได้มีอาการบาดเจ็บรบกวนตลอดในช่วงที่ลงรับใช้ทีมชาติและสโมสรในช่วงนั้นและอาร์เยน ล็อบเบนเขาไม่สามารถพาทีมชาติเนเธอร์แลนด์เข้ารอบลึกๆในรายการระดับทีมชาติได้โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่อาร์เยน ล็อบเบนลงรับใช้ทีมชาตินะครับอาร์เยน ล็อบเบนได้สร้างสถิติลงรับใช้ทีมชาติเนเธอร์แลนด์มากสุดเป็นอันดับ 10 ของทีมชาติและทำประตูมากสุดเป็นอันดับ 5 ของทีมชาติโดยเขาทำประตูไปถึง37ประตูจากการลงเล่นถึง96นัดรวมทุกรายการของทีมชาติซึ่งข้อมูลนี้นับอ้างอิงณปัจจุบันในตอนที่ออกคลิปไปนะครับผมซึ่งเจ้าตัวได้ยุติบทบาทในนามทีมชาติในปีคริสตศักราช 2017 โดยอาร์เยน ล็อบเบนลงรับใช้ในนามทีมชาติถึง15ฤดูกาลและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของอาร์เยน ล็อบเบนชายผู้ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในยุคของเขาและเป็นหนึ่งในปีที่ดีที่สุดตลอดกาลซึ่งสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดข้อมูลใดและประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับถ้าท่านชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับส่วนตัวผมก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ